คลื่นคืออะไรในระบบใดๆก็ตามในธรรมชาติเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงไปตามสภาวะสมดุลณบริเวณใดบริเวณหนึ่งในระบบอันเกิดจากการรบกวนอย่างใดอย่างหนึ่งและการเปลี่ยนแปลงนั้นสามารถแพร่ขยายไปยังส่วนอื่นๆของระบบอาจเรียกการแพร่ขยายไปของการเปลี่ยนแปลงนี้ว่าคลื่นเราสามารถแบ่งสมบัติของคลื่นได้ดังนี้การสะท้อนการหักเหการแทรกซ้อนและการเบี่ยงเบนของคลื่นการสะท้อนของคลื่นคือการเปลี่ยนแปลงทิศทางของหน้าคลื่นที่รอยต่อของตัวกลาง2ชนิดและทำให้หน้าคลื่นหันกลับไปยังฝั่งของตัวกลางชนิดแรกตัวอย่างเช่นการสะท้อนของแสงคลื่นน้ำและคลื่นเสียงโดยการสะท้อนอยู่ภายใต้ของกฎการสะท้อนกฎของการสะท้อนมีด้วยกัน2กฎคือมุมตกกระทบคือมุมที่รังสีตกกระทบเท่ากับเส้นของผิวสะท้อนและมุมสะท้อนมุมที่รังสีสะท้อนทำกับเส้นปกติสุดท้ายคุณสมบัติของการสะท้อนของคลื่นมีด้วยกันทั้งหมด3คุณสมบัติได้แก่ความถี่ของคลื่นสะท้อนมีค่าเท่ากับความถี่ของคลื่นตกกระทบอัตราเร็วและความเร็วของคลื่นมีค่าเท่ากับอัตราเร็วและความยาวของคลื่นตกกระทบและถ้าการสะท้อนไม่สูญเสียพลังงานจะได้แอมพลีจูดของคลื่นสะท้อนมีค่าเท่ากับแอมพลีจูดของคลื่นตกกระทบ